ทิพรสหน้าตาที่นี่เป็นอย่างนี้โลโก้ภาษาอังกฤษเนาะ 7.99 ยูโรและ8ยูโรอะทิพรสเฮ้ยมีด้วย M150 เว้ยแล้วก็ลิโพที่นี่ขายอยู่ 1.49 1.5 ยูโรเฮ้ยทำไมเราไม่ค่อยเห็นมาม่าผัดไทย 0.79 นะมาม่าครับที่นี่ขายอยู่เท่าไหร่ 1.55 นะมาม่าครับยำต้มยำกุ้งแวบ 1.55 เหมือนกันตอนนี้เราอยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เช่นะร้านขายของเอเชียไปดูกันมีอะไรบ้างเป็นร้านสโตร์ที่รวมของเอเชียนะวันนี้เราจะมาดูของอาหารไทยที่ว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ในสโตร์เอเชียนี่ก็เป็นโซนของดองนะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนี่มีคุ้นผักกาดดองเค็มเว้ยนี่ตานกพิราบเขาขายอยู่เท่าไหร่ 1.35 ยูโรนี่ภาษาไทยเลยน้ำมะขามเปียกโปรดักต์เดอะไทยแลนด์ก็เป็นตัวนี้ซอสพริกตาเด็กสมบูรณ์มีซอสบ๊วยซอสบาร์บีคิวนี่น่าใช่นะอร่อยดีชื่อเป็นไทยใช่นี่ของไทยอร่อยดีมีอันนี้แบรนด์นี้ไม่เคยเห็นนะมีขายที่นี่ด้วยแม่พลอยนะน้ำจิ้มไก่แม่พลอยมีนี่ด้วยโฮมสไตล์เหมือนซอสสุกี้ไม่ใช่ซอสสุกี้มันเป็นน้ำใสๆอร่อยดีเรดเคอรี่ซุปเป็นพะแนงนะพะแนงเป็นกระป๋องนะ 2.65 ยูโรมีแกงเขียวหวานมีมัสมั่นมีต้มยำก็มีเลยเนี่ยมีพ่อขวัญแล้วก็ไม่เคยเห็นนะพริกผัดใบโหระพามีมะขามเปียกพ่อขวัญมีค่อนข้างหลายตัวอยู่นะพ่อขวัญเยอะแน่นอนน้ำปลาไทยแท้ทิพรสนะทิพรสหน้าตาที่นี่เป็นอย่างนี้นี่เดี๋ยวหยิบมาให้ดูทิพรสเป็นโลโก้ภาษาอังกฤษเนาะทิพรสโปรดักต์ออฟไทยแลนด์นะทิพรสขายอยู่ 7.99 ยูโรและ8ยูโรทิพรสน้ำปลาแท้เมกาเชฟก็มาถึงนี่นะแล้วก็ซอสหอยนางรมนี่เลยขาดไม่ได้เลยแม่ประนอมต้องมีน้ำพริกเผานะน้ำพริกสวรรค์แม่ประนอมกะปิขาวพิเศษพันไทยพันท้ายโอเคพันท้ายนรสิงห์นี่พันท้ายมีแล้วก็มีปลาร้าปลากระดีด้วยนี่แม่ประนอมน้ำจิ้มสุกี้มีซอสสับปะรดด้วยสูตรเผ็ดเพิ่งเคยเห็นเว้ยซอสสับปะรดสูตรเผ็ดไว้ใส่กับสลัดนี่ทิพรสน้ำส้มสายชูมีพริกแกงพะแนงพริกแกงแดงจะเป็นอย่างนี้นะเป็นถุงพริกแกงแล้วเขาใส่กระป๋องนะกระป๋องแพ็กเกจแกงเขียวหวานแกงมัสมั่นแกงกะหรี่นี่ของพันท้ายผัดไทยซอสนี่ซอสนางรมตาแม่ครัวมีของเห็นซีพีมันคือมีภาษาไทยปะไม่มีภาษาไทยนะเป็นเป็ดเหมือนเขาหมักมันแล้วด้วยของซีพีนะนี่แล้วก็อร่อยดีต้มยำกุ้งเป็นฟริตเจอนี่โกแก่รู้ว่าอันเนี้ยกะทิกาแฟอันนี้ออริจินอลเหรอนี่ผลไม้เชื่อมลูกตาลหอมอร่อยดีอันนี้ต้องฝักน้ำหวานนี่แน่นอนเฮบูบอยราคาอยู่ที่ 4.65 ยูโรว้าวเฮ้ยมีด้วย M150 เว้ยแล้วก็ลิโพที่นี่ขายอยู่ 1.49 1.5 ยูโรโอชิขายอยู่ 1.65 ใกล้ๆกับของ M150 แล้วก็เบียร์เบียร์สิงห์เว้ยเบียร์สิงห์โคตรใหญ่เว้ย 3.49 ยูโรมีช้างเป็นช้างคนเล็กนะ 1.89 ยูโรเมื่อกี้เบียร์แล้วมันโซนเหล้ามั้งแสงโสมเว้ยมาเป็นกลมเลย 25.6 ยูโรนะนี่มีแม่โขงด้วยแม่โขงแบนก็มาว่ะ 14.90 ยูโรนะก็จะเป็นโซนของแห้งนะ
เราดูไปทีละฝั่งมาม่าครับที่นี่ขายอยู่เท่าไหร่ 1.55 นะมาม่าครับยำต้มยำกุ้งแวบ 1.55 เหมือนกันยำมีตรงนี้อีกเป็นเนื้อแวะทำไมอันนี้แพงกว่า 2.45 เนี่ยมาม่าเผ็ดเกาหลีที่นี่ขายอยู่เท่าไหร่โบซัมยัง 2.65 นะนี่มากลับมาดูอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเมื่อกี้เป็นคัพแล้วอันนี้เป็นซองนะยำเป็นซองอันนี้ก็ถูกหน่อย 0.6 ยูโรนะของมาม่ามีขายเป็นเส้นแบบนี้ด้วยนะเส้นมาม่ามีข้าวกล้องเส้นมาม่ามีข้าวกล้องเลยฮะ2.15 ยูโรนี่มาม่าออเรนทอนแน่นอนมาม่าโอเค1.30 ยูโรแล้วก็เป็นมาม่าซองเล็กนะซองเล็กก็จะเป็นนี่ยาวไปตรงนี้เลยมาม่ายาวอยู่ที่ 0.6 นี่มาม่ารสต้มแซ่บหลากหลายของมาม่ามีมาม่าผัดไทยด้วยทำไมเราไม่ค่อยเห็นมาม่าผัดไทย 0.79 นะก็มีโลโบนี่ของโลโบเยอะอยู่โลโบบานเลยซอสปรุงรสต่างๆแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นของซูวิเนียร์บ้างมีวิกขายด้วยแล้วก็มีสบู่แชมพูอุปกรณ์อันนี้เหมือนจะเป็นอุปกรณ์เบตเตอร์เล็ตนะเป็นจานเราเดินสไลด์เลยเป็นพวกจานชามอุปกรณ์เครื่องครัวนะจ๊ะอันนี้เราไม่ได้ดูแบรนด์นะเราดูแต่ของกินเนาะเรามาตรงขอบก็จะเป็นร้านไม่ใหญ่มากนะเดินแป๊บหนึ่งก็จะครบละนี่เป็นพวกยาชาเป็นชาต่างๆโอเคนี่แป้งทอดกรอบโกกิมาเป็นกล่องน่ารักเชียร์เป็นแป้งเผ็ดด้วยให้ได้เป็นแป้งเผ็ดไว้ 1.99 นี่มีปุ้มปุ้ยจำได้เลยปุ้มปุ้ยนี่ปุ้มปุ้ยหอยลายมีโกกิสำหรับทำกล้วยทอดด้วย 5.3 เห็นภาษาไทยนะโกกินี่แป้งสำหรับทำขนมชั้นนั่นนะเห็นภาษาไทยนี้ตราต้นสนนะแป้งถั่วเขียว5.29 ที่เราดูก็จะมีแบรนด์ไทยประมาณนี้ไปเช็คบิล